สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกะลามะพร้าวนะครับเป็นกะลามะพร้าวอ่อนที่หลังจากดื่มกินกันแล้วนะครับผมทีนี้ก็เหลือเป็นเปลือกกะลาจะทิ้งไปก็เสียดายครับนำมาทำเป็นวัสดุในการปลูกดีกว่าครับปลูกต้นไม้สารพัดนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกะลามะพร้าวอ่อนครับผม